สวัสดีค่ะ ร้านเปิดหรือยังคะสวัสดีค่ะ ร้านเปิดหรือยังคะเปิดแล้วค่ะเชิญนั่งก่อนได้เลยค่ะรับอะไรดีคะเปิดแล้วค่ะเชิญนั่งก่อนได้เลยค่ะรับอะไรดีคะขอสั่งข้าวต้มหมูใส่ไข่หนึ่งชามค่ะขอสั่งข้าวต้มหมูใส่ไข่หนึ่งชามค่ะได้ค่ะเอาไข่ลวกหรือไข่ต้มดีคะได้ค่ะเอาไข่ลวกหรือไข่ต้มดีคะขอเป็นไข่ลวกนะคะขอเป็นไข่ลวกนะคะได้ค่ะใส่ผักชีและขิงซอยด้วยไหมคะได้ค่ะใส่ผักชีและขิงซอยด้วยไหมคะใส่ทั้งหมดเลยค่ะใส่ทั้งหมดเลยค่ะได้ค่ะรอประมาณ5นาทีนะคะได้ค่ะรอประมาณ5นาทีนะคะ พี่ครับผัดกะเพราไก่ราดข้าวธรรมดาจานละกี่บาทครับพี่ครับผัดกะเพราไก่ราดข้าวธรรมดาจานละกี่บาทครับจานละ50บาทครับถ้าใส่ไข่ดาวเพิ่ม10บาทครับจานละ50บาทครับถ้าใส่ไข่ดาวเพิ่ม10บาทครับโอเคครับเอาผัดกะเพราไก่ธรรมดาใส่ไข่ดาว1จานครับโอเคครับเอาผัดกะเพราไก่ธรรมดาใส่ไข่ดาว1จานครับได้ครับเอาเผ็ดระดับไหนดีครับได้ครับเอาเผ็ดระดับไหนดีครับขอเผ็ดน้อยครับขอเผ็ดน้อยครับได้เลยครับแล้วรับน้ำดื่มอะไรเพิ่มไหมครับได้เลยครับแล้วรับน้ำดื่มอะไรเพิ่มไหมครับขอน้ำเปล่ากับน้ำแข็ง1แก้วครับขอน้ำเปล่ากับน้ำแข็ง1แก้วครับได้ครับรอสักครู่นะครับได้ครับรอสักครู่นะครับสวัสดีค่ะสั่งผัดกะเพราหมูสับราดข้าวพิเศษจานหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะสั่งผัดกะเพราหมูสับราดข้าวพิเศษจานหนึ่งค่ะ จานพิเศษ70บาทนะครับเพิ่มไข่ดาวด้วยไหมครับจานพิเศษ70บาทนะครับเพิ่มไข่ดาวด้วยไหมครับ เพิ่มไข่ดาวได้ค่ะ ทั้งหมดราคาเท่าไหร่คะ เพิ่มไข่ดาวได้ค่ะ ทั้งหมดราคาเท่าไหร่คะ รวมเป็น80บาทครับเอาเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยครับรวมเป็น80บาทครับเอาเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยครับขอเผ็ดกลางๆค่ะ ขอเผ็ดกลางๆค่ะ เอาไข่ดาวกรอบๆด้วยไหมครับเอาไข่ดาวกรอบๆด้วยไหมครับใช่ค่ะ ขอไข่ดาวกรอบๆแต่ไข่แดงไม่สุกนะคะ ใช่ค่ะ ขอไข่ดาวกรอบๆแต่ไข่แดงไม่สุกนะคะ ได้เลยครับรอสักครู่นะครับได้เลยครับรอสักครู่นะครับสวัสดีค่ะ เอาผัดผักรวมมิตรมังสวิรัติราดข้าว1จานค่ะ สวัสดีค่ะ เอาผัดผักรวมมิตรมังสวิรัติราดข้าว1จานค่ะ ได้ค่ะ ไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยนะคะ ได้ค่ะ ไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยนะคะ ใช่ค่ะ ไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ไม่ใส่น้ำปลาด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ไม่ใส่น้ำปลาด้วยนะคะ ขอเป็นซีอิ๊วขาวแทนค่ะ ขอเป็นซีอิ๊วขาวแทนค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นซีอิ๊วขาวผัดให้แทนนะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นซีอิ๊วขาวผัดให้แทนนะคะ ไม่ใส่ผงชูรสแน่นอนค่ะ ไม่ใส่ผงชูรสแน่นอนค่ะ ขอสั่งต้มยำกุ้งหม้อไฟ1ที่ค่ะ ขอสั่งต้มยำกุ้งหม้อไฟ1ที่ค่ะ ได้ครับต้มยำกุ้งเอาเผ็ดมากไหมครับได้ครับต้มยำกุ้งเอาเผ็ดมากไหมครับขอเผ็ดปานกลางค่ะ ขอไม่หวานนะคะ ขอเผ็ดปานกลางค่ะ ขอไม่หวานนะคะ ต้มยำกุ้งเอาเป็นน้ำข้นหรือน้ำใสดีครับต้มยำกุ้งเอาเป็นน้ำข้นหรือน้ำใสดีครับขอเป็นน้ำข้นค่ะ ขอเป็นน้ำข้นค่ะ ได้ครับรับกับข้าวอย่างอื่นเพิ่มด้วยไหมครับได้ครับรับกับข้าวอย่างอื่นเพิ่มด้วยไหมครับเอาผัดผักบุ้งไฟแดงจานใหญ่1จานและข้าวเปล่า4จานค่ะ
เอาผัดผักบุ้งไฟแดงจานใหญ่1 จาน และข้าวเปล่า4 จานค่ะ ได้เลยครับ รออาหารสักครู่นะครับ ได้เลยครับ รออาหารสักครู่นะครับ ที่ร้านมีผัดไทยกุ้งสดไหมคะ ที่ร้านมีผัดไทยกุ้งสดไหมคะ มีค่ะผัดไทยกุ้งสดจานละ80 บาทค่ะ มีค่ะผัดไทยกุ้งสดจานละ80 บาทค่ะ เอา1 จานค่ะ ขอแบบไม่เผ็ดเลยนะคะ เอา1 จานค่ะ ขอแบบไม่เผ็ดเลยนะคะ ได้ค่ะไม่ใส่พริกเลยนะคะ รอสักครู่ค่ะ ได้ค่ะไม่ใส่พริกเลยนะคะ รอสักครู่ค่ะ ขอมะนาวเพิ่มอีกซิได้ไหมคะ ขอมะนาวเพิ่มอีกซิได้ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวใส่จานไปให้เพิ่มนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวใส่จานไปให้เพิ่มนะคะ ขอสั่งข้าวผัดปูจานใหญ่1 จานค่ะ ขอสั่งข้าวผัดปูจานใหญ่1 จานค่ะ ได้ครับข้าวผัดปูจานใหญ่ราคา150 บาทครับ ได้ครับข้าวผัดปูจานใหญ่ราคา150 บาทครับ และขอเพิ่มไข่เจียว1 ฟองโปะข้างบนได้ไหมคะ และขอเพิ่มไข่เจียว1 ฟองโปะข้างบนได้ไหมคะ ได้แน่นอนครับ เพิ่มไข่เจียวอีก20 บาทนะครับ ได้แน่นอนครับ เพิ่มไข่เจียวอีก20 บาทนะครับ ค่ะ รวมทั้งหมดเป็น170 บาทใช่ไหมคะ ค่ะ รวมทั้งหมดเป็น170 บาทใช่ไหมคะ ใช่ครับข้าวผัดปูใส่ไข่เจียวโปะหน้ารอสักครู่นะครับ ใช่ครับข้าวผัดปูใส่ไข่เจียวโปะหน้ารอสักครู่นะครับ พี่คะ สั่งเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมู1 จานค่ะ พี่คะ สั่งเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมู1 จานค่ะ ได้ครับ เอาผักคะน้าเยอะไหมครับ ได้ครับ เอาผักคะน้าเยอะไหมครับ เอาผักคะน้าเยอะๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาผักคะน้าเยอะๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ครับ จานนี้50 บาทนะครับ ได้ครับ จานนี้50 บาทนะครับ ทานที่นี่หรือใส่ห่อกลับบ้านดีครับ ทานที่นี่หรือใส่ห่อกลับบ้านดีครับ ทานที่นี่ค่ะ ทานที่นี่ค่ะ โอเคครับ นั่งรอที่โต๊ะได้เลยครับ โอเคครับ นั่งรอที่โต๊ะได้เลยครับ สวัสดีครับ ต้มข่าไก่ถ้วยละกี่บาทครับ สวัสดีครับ ต้มข่าไก่ถ้วยละกี่บาทครับ ถ้วยละ100 บาทค่ะ ทานคู่กับข้าวสวยไหมคะ ถ้วยละ100 บาทค่ะ ทานคู่กับข้าวสวยไหมคะ ครับ เอาต้มข่าไก่1 ถ้วย และข้าวสวย2 จานครับ ครับ เอาต้มข่าไก่1 ถ้วย และข้าวสวย2 จานครับ ได้ค่ะ ข้าวสวยจานละ15 บาทนะคะ ได้ค่ะ ข้าวสวยจานละ15 บาทนะคะ เอาต้มข่าไก่แบบไม่เผ็ดมากนะครับ เอาต้มข่าไก่แบบไม่เผ็ดมากนะครับ ได้ค่ะ จะทำแบบรสชาติกลมกล่อมไม่เผ็ดมากให้ค่ะ ได้ค่ะ จะทำแบบรสชาติกลมกล่อมไม่เผ็ดมากให้ค่ะ ขอสั่งกะเพราเนื้อสับราดข้าว เผ็ดๆเลยครับ ขอสั่งกะเพราเนื้อสับราดข้าว เผ็ดๆเลยครับ ได้ค่ะ เอาเผ็ดมาก ใส่พริกเยอะๆเลยนะคะ ได้ค่ะ เอาเผ็ดมาก ใส่พริกเยอะๆเลยนะคะ ใช่ครับ และขอไข่ดาวแบบไม่สุกด้วยครับ ใช่ครับ และขอไข่ดาวแบบไม่สุกด้วยครับ ได้เลยค่ะกะเพราเนื้อสับไข่ดาวไม่สุกนะคะ ได้เลยค่ะกะเพราเนื้อสับไข่ดาวไม่สุกนะคะ ขอแบบแห้งๆ ไม่แฉะน้ำมันนะครับ ขอแบบแห้งๆ ไม่แฉะน้ำมันนะครับ ได้ค่ะ เดี๋ยวผัดแบบแห้งๆรสจัดจ้านให้เลยค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวผัดแบบแห้งๆรสจัดจ้านให้เลยค่ะ เอาคะน้าหมูกรอบราดข้าวจานหนึ่งครับ เอาคะน้าหมูกรอบราดข้าวจานหนึ่งครับ ได้เลยค่ะ หมูกรอบวันนี้กรอบมากเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ หมูกรอบวันนี้กรอบมากเลยค่ะ ดีเลยครับ แต่ขอแบบไม่เค็มมากนะครับ ดีเลยครับ แต่ขอแบบไม่เค็มมากนะครับ ได้ค่ะ เดี๋ยวลดน้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวให้นะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวลดน้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวให้นะคะ ขอบคุณครับ นั้นผัดใส่พริกสดเพิ่มความเผ็ดให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ นั้นผัดใส่พริกสดเพิ่มความเผ็ดให้หน่อยนะครับ ได้เลยค่ะ เชิญเลือกโต๊ะนั่งรอริมน้ำตามสบายเลยนะคะ ได้เลยค่ะ เชิญเลือกโต๊ะนั่งรอริมน้ำตามสบายเลยนะคะ คิดเงินด้วยครับ ทั้งหมดกี่บาทครับ คิดเงินด้วยครับ ทั้งหมดกี่บาทครับ อาหารและน้ำดื่มรวมเป็น200 บาทค่ะ อาหารและน้ำดื่มรวมเป็น200 บาทค่ะ สแกนจ่ายเงินได้ไหมครับ สแกนจ่ายเงินได้ไหมครับ สแกนจ่ายได้ค่ะ นี่ค่ะ QR code ของร้าน สแกนจ่ายได้ค่ะ นี่ค่ะ QR code ของร้าน เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ